วัสดีครับมาพี่น้องมาอ้วนกินหมดนะครับลุงอะไรวะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย พิเศษครับพิเศษ มาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนี่ถาดจัมโบ้เลยครับพี่น้องเบิร์ดบบูนี่หลายปะเนี่ยนะครับมันถวยมันปิดถ่ายแล้วนะครับร้านเป็นขายหมดแล้วครับคุณนะบ่มีคนที่กิ่งจะต่อคิวยาวเลยนะครับข้างหลังครับเพิ่นก็เลยพอดีว่ามาท่านพอดีเพิ่นก็เลยจัดให้เลยครับหรือมันเหลือหน่องยูซีหน่องพอดีนะครับที่แรกผมมาเจ้าสิเมิดบ่เมิดเด้อครับผมว่าเอาเชียร์2หน่องกับพ่อเพิ่นได้แถมให้อีก2หน่องนะครับโอ้โหเด็ดครับพี่น้องเด็ดนะครับนะเลยครับเด้อมุ่นขวัญครับน้ำซุปนัวขนาดครับมุมม่ามเนี่ยยักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอตัวขออภัยครับเลยขอฝากกดติดตามให้อ้วนอุดรสายกินเด้อครับพี่น้องครับผมมีกำลังใจเฮ็ดชิปนะครับเป็นคึมๆก็ยังฝนจะตกนี่แหละครับพี่น้องท่านผู้ใดอยู่แถวกรุงเทพอยู่แถวคลองตันนะครับผมหรือว่าภาคกระนงเชิญมาร้านนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงพันธุ์ครับอยู่ตลาดสุข71นะครับพี่น้องหมดแล้วครับเนี่ยหอมเลยโอ้คือไฮไลท์ครับเนี่ย55 บาทเดี๋ยวก็น้องบ่รู้ว่าคนคิดจังไหนนะครับเดี๋ยวไปคิดตังค์เหมือนกัน อ
แซ่บครับพี่น้องมีหอนงอนไก่ด้วยพี่น้องของงอนไก่เป็นน้ำพักเลือดเน้นๆเลยครับพี่น้องเลือดเป็นกองเลย หลายโพดย่อนแสงว่าพี่น้องอยากมืดๆเลยครับเนี่ยเห็ดหอมโอเคค่ะจัดไปเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่น เรียบร้อยละ ผูกเอฟคุณวะ อืม ได้ปะ ก็ไฮไลท์ครับ
กระดาษผิวนะพี่น้องโอ้คลิปนี้ครับขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมคลิปนี้ก็สิจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับผม